ชุดประดาน้ำและหน่วยกู้ภัยช่วยกันลงไปงมค้นหาร่างเด็กชายปรเมศชูเวียมวัย9 ขวบในแม่น้ำเจ้าพระยาในเขตเทศบาลตำบลบ้านไม้อำเภอปากเกร็ดจังหวัดนนทบุรีหลังพลัดตกจากเรือโยงโดยชุดประดาน้ำใช้เวลาค้นหาร่างนานกว่า2 ชั่วโมงจึงพบร่างน้องปรเมศจมอยู่ใต้ท้องเรือโยงและเมื่อญาติเห็นร่างน้องปรเมศต่างร้องไห้เสียใจนางสาวปอนศิริภาชัยโคตรน้าสาวผู้เสียชีวิตเล่าว่าขณะจอดพักเรือบริเวณจุดเกิดเหตุหลังจากเดินทางมาจากจังหวัดอ่างทองโดยบรรทุกทรายไปส่งที่จังหวัดฉะเชิงเทราหลานชายได้นั่งถ่ายอุจจาระที่กาบเรือเมื่อหันไปดูอีกครั้งไม่พบหลานชายจึงรีบตามหาและคาดว่าจะตกลงไปในแม่น้ำจึงแจ้งเจ้าหน้าที่เข้ามาช่วยค้นหาเบื้องต้นเจ้าหน้าที่นำร่างน้องปรเมศส่งสถาบันนิติวิทยาศาสตร์เพื่อชันสูตรศพอย่างละเอียดก่อนมอบให้ญาตินำไปบำเพ็ญกุศลต่อไป